เ
พอดีเอาแป๊บนึงพี่การผลเมื่อกี้เกมเมื่อกี้เป็นไงบ้างพี่รักคู่พี่เนทครับ แล้วก็ปอมคู่กันไม่ยังมันปล่อยไม่ได้อ๋อไม่เป็นไรแล้วก็พี่รักคู่พี่เนทแล้วก็กันคู่เอิร์ธกันคู่เอิร์ธปีโป้คือหมดเอามาถุงเดียวไปหลังมาสองข้อไหนสี่ข้อ 4ครับข้อ 4น้องเอิร์ธครับเอิร์ธครับจำไว้แล้วก็มาคีย์ทีหลังเดี๋ยวฟังขอจดก่อนเมื่อกี้พี่รักคู่กันแล้ว